การปฏิบัตินะเราจะต้องหัดเรียนรู้สภาวะธรรมให้ได้ถ้าเราดูสภาวะธรรมไม่ออกเนี่ยทำวิปัสสนากรรมฐานไม่ได้จริงสิ่งที่เรียกว่าสภาวะธรรมมีรูปธรรมกับนามธรรมคือสองอันที่เราจะเรียนส่วนหนึ่งก็เป็นตัวรูปธรรมอีกอย่างเป็นนามธรรมแต่ไม่ว่าเราจะเรียนรู้รูปธรรมหรือนามธรรมเราจะต้องพัฒนาจิตให้มีความตั้งมั่นตัวนี้ตัวแตกหักเลยบางคนไปกำหนดรู้รูปกำหนดรู้นามแต่จิตไม่ตั้งมั่นจิตไม่มีคุณภาพอย่างเก่งมันก็ได้แค่ไปเพ่งรูปเพ่งนามรูปนามก็เป็นสิ่งที่จิตไปรู้เข้าสิ่งที่จิตไปรู้เข้าเรียกว่าอารมณ์ส่วนจิตเป็นผู้ไปรู้อารมณ์อารมณ์แปลว่าสิ่งที่ถูกจิตรู้ถูกรู้ตัวจิตนั้นเราหาไม่เจอจิตไม่มีรูปร่างไม่มีตัวตนเราต้องฝึกกว่าเราจะได้จิตที่ตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานไม่ใช่เรื่องง่ายนะแต่ถ้าเราได้จิตที่ตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะไม่ใช่เรื่องยากที่จะรู้สภาวะรูปธรรมนามธรรมแล้วก็เห็นความเป็นไตรลักษณ์ของรูปธรรมนามธรรมตรงวิปัสสนานะเราต้องเห็นไตรลักษณ์รูปธรรมแสดงไตรลักษณ์นามธรรมแสดงไตรลักษณ์จะเห็นได้นะจิตต้องมีคุณภาพต้องตั้งมั่นรูปธรรมนามธรรมเป็นของถูกรู้เรียกเป็นอารมณ์ที่จริงอารมณ์มันมีมากกว่ารูปธรรมนามธรรมอารมณ์อีกอย่างหนึ่งเรียกอารมณ์บัญญัติเรื่องราวที่เราคิดขึ้นเองอย่างเราคิดร่างกายนี้ประกอบด้วยดินน้ำไฟลมอะไรอย่างเงี้ยเราคิดเอานะอันนี้ยังไม่ใช่รูปธรรมนามธรรมเรื่องที่คิดนะบางคนแยกไม่ออกไปหลงอยู่ในโลกของความคิดก็ไม่สามารถรู้รูปธรรมนามธรรมได้ธรรมชาติของจิตนะรู้อารมณ์ได้ครั้งละอย่างเดียวนะแต่ละคราวแต่ละขณะนะจิตรู้อารมณ์ได้อันเดียวนี่พอจิตมันไปรู้เรื่องราวที่คิดซะแล้วเนี่ยมันก็เลยไม่สามารถรู้รูปธรรมนามธรรมได้การที่เรามาฝึกจิตให้ตั้งมั่นจิตมันจะหลุดออกจากโลกของความคิดมาอยู่ในโลกของความรู้สึกตัวพอรู้สึกตัวได้แล้วเนี่ยเราก็จะเรียนรู้ความจริงของรูปธรรมนามธรรมได้พระพุทธเจ้าท่านถึงสอนนะบอกว่าท่านไม่เห็นธรรมะอันอื่นเลยนะที่สำคัญเหมือนความรู้สึกตัวนะที่มันเป็นจุดตั้งต้นของการปฏิบัติเพื่อลบล้างกิเลสเมื่อบรรลุมรรคผลนิพพานได้ไม่เห็นตัวไหนเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญเท่ากับความรู้สึกตัวเลยสภาวะของความรู้สึกตัวก็คือสภาวะที่จิตมันตั้งมั่นหลุดออกจากโลกของความคิดความฝันมาอยู่ในโลกของความเป็นจริงความคิดความฝันนะคิดอะไรก็ได้อย่างเราคิดว่าเราเป็นนางงามจักรวาลนี่คิดได้ทุกคนนะจริงๆไม่ได้เป็นเพราะมันไม่ใช่ความจริงความจริงก็คือร่างกายจิตใจของเรานี่แหละ
ของจริงนี้จิตของคนส่วนใหญ่นะมันไปหลงอยู่ในโลกของความคิดทั้งวันทั้งคืนตอนหลับมันก็ฝันไปตอนตื่นก็คิดโน้นคิดนี่นะเวลาคิดเนี่ยบางครั้งรู้เรื่องที่คิดบางครั้งไม่รู้เรื่องที่คิดแต่ในขณะที่หลงคิดอยู่นะไม่รู้รูปธรรมนามธรรมนึกออกไหมเวลาเราใจลอยเราคิดอะไรเพลินๆไปนะยุงมากัดเรานะยังไม่รู้สึกเลยคนมาเดินผ่านหน้าเรานะเรายังไม่รู้เลยว่าใครเดินใจเรามัวแต่ไปหลงอยู่ในโลกของความคิดคนมาเดินผ่านเรายังไม่รู้เลยหรือนั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นไม้ใจมันเพลินไปรู้ลมหายใจแล้วเพลินลืมเนื้อลืมตัวไปนะเคลิ้มไปอะไรเงี้ยงูเห่าเลื้อยเข้ามาหายังไม่รู้เลยเพราะว่าจิตมันไปหลงอยู่ในอารมณ์อย่างหนึ่งแล้วมันก็ไม่สามารถรู้อารมณ์อย่างอื่นได้พอจิตเราไปรู้เรื่องราวที่คิดหรือหลงไปในโลกของความคิดแล้วเนี่ยมีกายก็ลืมกายมีจิตก็ลืมจิตขณะนั้นร่างกายหายใจออกหรือหายใจเข้าก็ไม่รู้ร่างกายยืนเดินนั่งนอนเราก็ไม่รู้ร่างกายเคลื่อนไหวหรือร่างกายหยุดนิ่งเราก็ไม่รู้ในขณะนั้นมีความสุขมีความทุกข์เกิดขึ้นในร่างกายก็ไม่รู้ในขณะนั้นมีความสุขความทุกข์ความเฉยเกิดขึ้นในจิตใจเราก็ไม่รู้ในขณะนั้นจิตใจมีกุศลมีอกุศลเกิดขึ้นก็ไม่รู้ในขณะนั้นจิตหลงไปดูรูปก็ไม่รู้จิตหลงไปฟังเสียงก็ไม่รู้จิตหลงไปดมกลิ่นไปลิ้มรสไปรู้สัมผัสทางกายก็ไม่รู้จิตหลงไปคิดนึกทางใจก็ไม่รู้ไม่เต็มไปด้วยคำว่าไม่รู้นะงั้นเวลาที่เรียนกับหลวงพ่อนะที่หลวงพ่อจำจี้จำชัยพวกเรามากนะเราจะต้องตื่นขึ้นมาให้ได้จิตของเราต้องหลุดออกจากโลกของความคิดความฝันไม่อยู่ในโลกของความรู้สึกตัวถ้าเราอยู่ในโลกของความรู้สึกตัวได้นะรูปเคลื่อนไหวเราจะรู้สึกนามธรรมอะไรเกิดขึ้นตั้งอยู่หรือดับไปเราจะรู้สึกถ้าเราอยู่ในโลกของความคิดความฝันอะไรเกิดขึ้นในรูปในร่างกายก็ไม่รู้อะไรเกิดขึ้นในจิตใจก็ไม่รู้เมื่อมันไม่รู้กายรู้ใจมันทำวิปัสสนาไม่ได้อารมณ์ของวิปัสสนาเนี่ยคืออารมณ์รูปนามเท่านั้นนะตรงนี้จะจำไว้เลยคืออารมณ์รูปนามเท่านั้นนะอารมณ์บัญญัติคือเรื่องราวที่คิดนะไปทำวิปัสสนาไม่ได้เพราะไม่ได้มีจริงไม่ใช่เรื่องจริงเรื่องที่คิดนะถ้าเราจะหลุดออกจากโลกของความคิดได้จิตเราต้องตื่นสภาวะของจิตที่ตื่นนะจิตมันจะตั้งมั่นขึ้นมาเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะต้องฝึกยากมากกว่าจิตจะตื่นขึ้นได้แต่ละคนนะยากเหลือเกินนะแต่ถ้าตื่นแล้วเนี่ยการทำวิปัสสนากรรมฐานการเรียนรู้ความจริงของรูปนามกายใจจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปเลยนะจะง่ายเมื่อก่อนหลวงพ่อตอนบวชใหม่ๆนะหลวงพ่อก็สอนญาติโยมด้วยการปฏิบัติมันง่ายนะเพราะหลวงพ่อรู้สึกว่ามันง่ายไม่มีอะไรเนี่ยเราก็แค่รู้รูปธรรมนามธรรมมันเกิดดับเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงอะไรนี่ครูบาอาจารย์หลวงปู่ทุยนะหลวงปู่ทุยนะท่านได้เคยอ่านหนังสือหลวงพ่อท่านบอกท่านเห็นด้วยกับหลวงพ่อทุกเรื่องเลยท่านไม่เห็นด้วยกับหลวงพ่อเรื่องเดียวท่านว่ามันยากนะการปฏิบัตินะหลวงพ่อมาบอกพูดอยู่เรื่อยว่ามันง่ายมันง่ายตอนนั้นหลวงพ่อก็ไม่รู้ก็รู้สึกว่ามันง่ายจริงนี่พอมาเห็นพวกเราภาวนาแล้วทำไมมันยากนักวะมันยากเพราะจิตมันไม่ตื่นจิตมันไปหลงอยู่ในโลกของความคิดความฝันอย่าว่าแต่พวกเราที่เป็นฆราวาสเลยพวกเราที่เป็นพระนะกระทั่งพระจริงๆพระกรรมฐานอะไรเนี่ยไปดูเวลานั่งสมาธินั่งเพ่งเอานะ
จิตมันก็ไปแนบไปนิ่งจมอยู่กับอารมณ์อันใดอันหนึ่งจมอยู่กับอารมณ์กรรมฐานนะนิ่งๆอยู่นั่นแหละจิตมันก็ไปติดความนิ่งความเฉยมันไม่เดินปัญญาหรอกมันก็ซื่อบื้ออยู่นั่นเองกว่าจะแคะขึ้นมาได้นะอย่างฆราวาสนะใจมันฟุ้งซ่านกว่าจะปลุกให้มันหลุดออกจากโลกของความคิดได้ก็ยากนะแต่สำหรับคนที่ติดสมาธินี่กว่าจะเคลียร์ออกมาได้นี่ยากที่สุดเลยเพราะฉะนั้นอย่างคนไม่เคยภาวนาเลยนะมาเรียนนะยังง่ายนะจะง่ายกว่าคนที่ติดสมาธิเพ่งเอาพวกนี้กว่าจะมาแก้กันได้บางคนใช้เวลาหลายปีนะกว่าจะหลุดออกจากการเพ่งได้ปล่อยให้จิตนะมันทำงานตามธรรมชาติธรรมดาแล้วมีสติตามรู้ตามเห็นนะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเนี่ยพอมาดูพวกเราภาวนาแล้วหลวงพ่อเลยยอมรับว่าหลวงปู่ทุยท่านพูดถูกนะว่ามันยากแต่ถ้าพูดให้ถูกที่สุดเลยก็คือมันยากกับบางคนแต่มันก็ง่ายกับบางคนคนที่ง่ายก็คือคนที่จิตตื่นแล้วคนที่ยากก็คือคนที่จิตยังไม่ตื่นแล้วความยากมันอยู่ตรงที่คนยังไม่ตื่นเนี่ยกว่าจะทำให้มันตื่นได้แต่ละคนไม่ใช่ง่ายเลยมันยากตรงนี้แหละแต่ถ้าตื่นแล้วไม่ยากละมันอยู่ที่เราเคยสะสมของเรามาไหมถ้าเราเคยสะสมมิจฉาสมาธิชินที่นั่งเพ่งให้มันนิ่งๆซื่อบื้ออยู่นั้นอันนี้ยากที่จะตื่นแต่ถ้าเราเคยฝึกสมาธิชนิดที่จิตตื่นแล้วมันจะไม่ยากที่จะเจริญปัญญาทำวิปัสสนาเอาจิตที่ตื่นแล้วนั่นแหละมาเรียนรู้ความจริงของรูปธรรมนามธรรมจะเห็นไตรลักษณ์นะก็จะไม่ใช่เรื่องยากคล้ายๆเราไม่ได้ทำอะไรเลยสติระลึกรู้กายก็เห็นไตรลักษณ์ของกายโดยไม่ได้เจตนาสติระลึกรู้นามธรรมนะก็จะเห็นไตรลักษณ์ของนามธรรมทั้งหลายโดยไม่เจตนาไม่ต้องมีคำว่าเจตนาเข้ามารู้อัตโนมัตินะถ้าจิตมันตั้งมั่นจริงๆหลวงพ่อฝึกสมาธิตั้งแต่ตอน7 ขวบไปเรียนกับท่านพ่อลีวัดอโศการามต้องถือว่าท่านเป็นครูบาอาจารย์องค์แรกเลยที่หลวงพ่อเรียนด้วยท่านพ่อลีท่านสอนตอนนั้นหลวงพ่อเด็กๆนะท่านสอนให้ไปฝึกหายใจเข้าพุทหายใจออกโทนับ1หายใจเข้าพุทออกโทนับ2ก็นับไปอย่างเงี้ยนะท่านให้นับถึง10นะแล้วก็ย้อนลงมา9 8 7 6 5เลยหลวงพ่อมาทำนะพอนับถึง10พอจะนับมา9เนี่ยตอนนั้น7 ขวบนับเลขถอยหลังยังไม่ค่อยจะเป็นรู้สึกลำบากหลวงพ่อก็ปรับนิดนึงนับหายใจเข้าพุทออกโทนับ1นับ2ไปเรื่อยๆนะหายใจเข้าพุทออกโทนับไปถึง100เลยพอถึง100แล้วก็เริ่มนับ1ใหม่เนี่ยฝึกเงี้ยฝึกไปด้วยความอินโนเซนต์ไม่ได้คาดหวังอะไรทั้งสิ้นเลยครูบาอาจารย์บอกให้ไปหายใจเข้าพุทหายใจออกโทแล้วก็นับเลขก็ฝึกไปไม่ได้คิดว่าจะได้อะไรไม่ได้คิดว่าจะฝึกไปทำอะไรแต่ใจมันชอบใจมันชอบมันคุ้นเคยที่จะภาวนาคุ้นเคยที่จะปฏิบัติพอไปฝึกอยู่ไม่นานนะจิตก็สงบแต่สงบทีแรกนะยังไม่ได้เป็นผู้รู้จริงจิตมันลมหายใจทีแรกตัวเลขมันหายไปเหลือแต่หายใจเข้าพุทออกโททำต่อไปนะพุทโธหายไปเหลือแต่หายใจทำต่อไปลมหายใจนะค่อยตื้นขึ้นในสุดลมมันระงับลงไปนะมันเหมือนไม่หายใจแต่จริงๆมันหายใจนะลมมันจะแผ่ซ่านไปตามผิวหนังเลยรู้สึกมันซึมซ่านไปแล้วมันเกิดแสงสว่างขึ้นแทนตอนนั้นหลวงพ่อไม่ได้อยู่กับครูบาอาจารย์นะมันสว่างขึ้นมาหลวงพ่อไปดูในความสว่างนี่คราวนี้อยากรู้อยากเห็นอะไรดูลงไปในความสว่างนะจิตมันก็พาออกรู้ออกเห็นข้างนอกก็ไปดูเทวดาไปเที่ยวสวรรค์ไปอะไรเงี้ยตอนนั้นไปแบบเด็กๆเที่ยวไปดูโน้นดูนี่แล้ววันหนึ่งเกิดเฉลียวใจขึ้นมานะว่าถ้าเราเห็นสวรรค์ได้เราก็เห็นนรกได้
เราเห็นเทวดาได้เราก็ต้องเห็นผีได้หลวงพ่อเป็นคนกลัวผีนะเพราะงั้นหลวงพ่อต่อไปนะเราจะไม่ยอมตามแสงออกไปแล้วงั้นหายใจเข้าพุทออกโทพอพุทโธหายไปลมหายใจหายไปเกิดเป็นแสงสว่างเรามีสติรู้อยู่ที่แสงสว่างนะถ้าจิตจะเคลื่อนเข้าไปในแสงเนี่ยรู้ทันไม่ให้จิตเคลื่อนเข้าไปในแสงนี่คือการรู้ทันจิตที่เคลื่อนนั่นเองแต่ตอนนั้นไม่รู้อะไรตอนนั้นคิดแต่ว่าถ้าเราตามแสงไปเดี๋ยวเราไปเจอผีเรากลัวผีก็เลยคอยรู้ทันเวลาจิตจะเคลื่อนเข้าไปในแสงสว่างไม่รู้หรอกว่าตอนนั้นแหละคือการฝึกจิตให้ตั้งมั่นฝึกแล้วจิตมันตั้งมั่นคือมันไม่ไหลมันไหลแล้วเรารู้ทันมันไหลแล้วเรารู้ทันในสุดมันก็ไม่ไหลไม่ได้ไปห้ามมันนะไม่มีใครห้ามจิตที่ไหลไปได้นะจิตเป็นอนัตตาเพราะฉะนั้นอย่าไปฝึกด้วยการห้ามจิตเคลื่อนที่ให้จิตอยู่กับที่ตลอดเพราะนั้นผิด100%ก็คือผิดแบบที่นักปฏิบัติส่วนใหญ่เขาผิดกันนั่นแหละไปทำจิตให้มันนิ่งไม่กระดุกกระดิกอยู่งั้นนะเราต้องฝึกสติรู้ทันนะจิตที่มันเคลื่อนถ้าเรารู้ทันจิตที่เคลื่อนนะจิตที่เคลื่อนมันเป็นจิตที่มีอุทธัจจะความฟุ้งซ่านเป็นอกุศลทันทีที่เรามีสติรู้ว่าจิตมันหลงมันจะไหลไปในแสงรู้ทันปั๊บจิตที่หลงจะดับจิตที่รู้จะเกิดขึ้นมาแทนที่ตอนนั้นหลวงพ่อก็ฝึกมาเรื่อยๆนะแต่ว่าไม่รู้ตัวหรอกเพราะว่ามันเป็นการฝึกให้เกิดจิตผู้รู้ฝึกมาเรื่อยๆนะจะสัก3 ปีได้ตอนอายุ10 ขวบไฟไหม้ข้างบ้านเป็นตึกแถวสมัยก่อนนะอยู่ในกรุงเทพนั่นแหละอยู่ริมคลององอ่างเห็นไฟมันไหม้ตึกแถวเดียวกันนะห่างออกไป4-5 ห้องมันเป็นร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ซ่อมรถยนต์อะไรพวกนี้แล้วไฟมันไหม้ขึ้นมาควันก็พุ่งออกมานะพวกช่างมันก็วิ่งออกมาหนีไฟออกมานะพวกหนึ่งก็คว้าถังดับเพลิงไปฉีดอะไรเงี้ยเราเห็นกำลังเล่นลูกหินอยู่ที่ทางเดินหน้าบ้านนะเล่นอยู่กับเพื่อนเด็กๆหลายบ้านมาเล่นด้วยกันเห็นไฟไหม้นะตกใจพอตกใจนะก็คว้าลูกหินของเราคืนมาหวงนะขี้งกไม่ทิ้งของนะเพราะว่าความงกคว้าลูกหินได้ก็วิ่งเลยจะไปบอกพ่อแล้วไฟไหม้ก้าวที่1ตกใจก้าวที่2ตกใจก้าวที่3เนี่ยสติมันวกกลับเข้ามาเห็นจิตที่ตกใจนะทันทีที่สติมันย้อนกลับมาเห็นจิตที่ตกใจโดยไม่ได้เจตนาจะเห็นมันเคยฝึกที่จะรู้ทันจิตตัวเองจิตทำกรรมฐานจิตไหลไปในแสงเรารู้จิตจะไหลไปที่แสงเรารู้อะไรอย่างเงี้ยมันเคยชินที่รู้ทันจิตพอจิตตกใจมันไม่ตกใจนานนะตกก้าวที่1ตกใจก้าวที่2ตกใจวิ่งก้าวที่3จิตมันย้อนมาเห็นความตกใจทันทีที่จิตมันย้อนมาเห็นความตกใจนะความตกใจดับจิตก็ดีดตัวผางขึ้นมาเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานคราวนี้ไม่ตกใจแล้วก็เดินไปบอกพ่อว่าไฟไหม้แล้วคราวนี้ก็เห็นคนอื่นตกใจเราเป็นแค่คนเห็นไม่มีความตกใจเหลืออยู่ในใจเราใจมันเป็นแค่คนดูเห็นคนวิ่งไปวิ่งมาในใจจริงๆตอนนั้นก็คิดไม่ได้คิดอะไรนะมันก็เห็นการวิ่งไปวิ่งมาเห็นความเคลื่อนไหวถ้ามานึกถึงยุคนี้สมัยนี้ถ้าจะบอกให้ถูกตามที่เห็นก็คือเห็นรูปมันเคลื่อนไหวเท่านั้นมันสักแต่ว่ารูปไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่เราไม่ใช่เขาเลยนะงั้นจิตที่ตั้งมั่นขึ้นมาปั๊บเนี่ยมันเดินปัญญาได้พอตามองเห็นมันไม่รู้สึกแล้วสิ่งที่เราไปเห็นเนี่ยเป็นคนเป็นสัตว์เป็นเราเป็นเขานะถ้าจิตเราตั้งมั่นได้ยินเสียงนะเราจะไม่รู้สึกเลยเสียงเป็นคนเป็นสัตว์เป็นเราเป็นเขานะแล้วสติระลึกลงในร่างกายแล้วจะเห็นร่างกายไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่เราไม่ใช่เขาเหลือจิตอันเดียวยังเป็นเราอยู่นะยังไม่ขาดเนี่ยมีสตินะฝึกพอจิตมันตั้งมั่นได้แล้วเราจะเดินปัญญาได้สติระลึกรู้ลงในร่างกายเห็นร่างกายไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่เราไม่ใช่เขา
สติระลึกลงไปในนามธรรมทั้งหลายนะอย่างเห็นความตกใจความตกใจไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่เราไม่ใช่เขาเป็นแค่สภาวะธรรมที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเท่านั้นเองเนี่ยคือการปฏิบัตินะนี่หลวงพ่อตรงนั้นหลวงพ่อยังเด็กมากนะ10 ขวบนะแล้วจิตมันแยกออกมาแล้วต่อมาไปนั่งสมาธิจิตมันรวมลงไปร่างกายมันหายไปโลกนี่หายไปจิตมันถอนออกมาเนี่ยมันมีความรู้สึกเลยร่างกายกับจิตใจเนี่ยเป็นคนละอันกันมันไม่เคยรวมกันเข้าด้วยกันอีกแล้วนะกายกับจิตเนี่ยแยกส่วนออกจากกันงั้นถ้าพวกเราภาวนานะแล้วเกิดจิตรวมลงไปจนกระทั่งร่างกายหายไปโลกหายไปเหลือแต่ความรู้สึกตัวอยู่อันเดียวเวลากลับมามีความรู้สึกตัวกลับมากับเวลามันมีกลับมามีร่างกายนะมันจะเห็นว่าร่างกายกับจิตเนี่ยคนละอันกันไม่ต้องเจตนาแยกแล้วนะมันจะแยกขาดจากกันแล้วทั้งตลอดชีวิตไม่ต้องไปทำอะไรแล้วมันแยกกันแล้วนะงั้นค่อยๆฝึกนะถ้าเราฝึกอย่างนี้ได้เนี่ยการปฏิบัติที่เหลือจะไม่ยากนี่หลวงพ่อตอนนั้นเด็กนะเราก็คิดว่าคนอื่นก็เหมือนเราอย่างเงี้ยนี่ความไม่รู้นะคิดว่าคนอื่นมันก็จิตเหมือนเรานี่แหละนะก็คือจิตมันบรรยายไม่ถูกมันพูดไม่ถูกจิตมันแยกออกมาเป็นคนรู้คนดูมาเจอหลวงปู่ดุลนะท่านเลยสอนให้หลวงพ่อดูจิตทีแรกเราก็ดูจิตสุขเกิดแล้วดับจิตทุกข์เกิดแล้วดับจิตที่เป็นกุศลเกิดแล้วดับจิตที่เป็นอกุศลเกิดแล้วดับจิตที่ไปดูรูปเกิดแล้วดับจิตที่ไปฟังเสียงเกิดแล้วดับจิตที่ไปรู้กลิ่นเกิดแล้วดับกลิ่นจิตที่ไปรู้รสเกิดแล้วดับจิตที่ไปรู้สิ่งสัมผัสร่างกายเกิดแล้วดับจิตที่ไปรู้ความคิดนึกปรุงแต่งเกิดแล้วดับแล้วสติระลึกรู้ลงที่ตาไม่ใช่เราสติระลึกลงที่หูไม่ใช่เรานะสติระลึกลงที่จมูกนะที่ลิ้นที่กายอะไรนะจะรู้สึกมันไม่ใช่เราตัวนี้ก็ไม่ยากเกินนะพวกเราหลายคนก็ทำได้มีหลายคนมาเล่าให้ฟังนะเวลาแปลงฟันขยับไปเงี้ยมันเกิดเหตุนะแขนเนี่ยอะไรก็ไม่รู้ไม่ใช่เราอะไรก็ไม่รู้เป็นท่อนๆนะเนี่ยพอจิตมันตั้งมั่นขึ้นมาปุ๊บมันไม่มีสมมติบัญญัติแล้วว่านี่คือแขนนะไม่เห็นอะไรบางอย่างนะถ้าพูดว่ามันคืออะไรก็เป็นรูปบางอย่างที่มันเคลื่อนไหวอยู่ไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่เราไม่ใช่เขาเห็นไหมเราจะเห็นกายนี้ใจนี้ไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่เราไม่ใช่เขาได้จิตต้องตั้งมั่นนะตัวนี้ตัวชี้ขาดเลยนี่หลวงพ่อได้จิตตั้งมั่นตั้งแต่10 ขวบนะแล้วมันก็ตั้งอยู่ทรงตัวอยู่ได้เรียนกับหลวงปู่ดูลท่านให้ดูจิตแล้วเห็นทุกอย่างมันเกิดดับครูบาอาจารย์บางองค์นะหลวงปู่สิมเงี้ยท่านไม่รู้จักชื่อหลวงพ่อเราไม่เคยบอกท่านนะไปหาท่านก็ไปพูดส่งกันบ้านเรียนกรรมฐานอะไรเงี้ยท่านให้ฉายาหลวงพ่อเรียกหลวงพ่อว่าผู้รู้นะผู้รู้ทำอย่างนี้ผู้รู้อย่าทำอย่างนี้อะไรนะเพื่อนที่ไปด้วยกันเขาก็สงสัยทำไมท่านเรียกหลวงพ่อว่าผู้รู้มาถามหลวงพ่อว่ารู้อะไรเราบอกไม่รู้สิเรารู้ตัวเท่านั้นแหละรู้สึกตัวความรู้สึกตัวสำคัญที่สุดเลยนะต้องรู้สึกตัวให้ได้ถ้าจิตเราเป็นผู้คิดผู้นึกผู้ปรุงผู้แต่งไม่ใช่ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วเอาไปเดินปัญญาไม่ได้จริงนะเอาจิตที่ไม่ใช่ผู้รู้ไปเดินปัญญามันก็กลายเป็นจิตคิดไปคิดเรื่องไตรลักษณ์ไปคิดเรื่องร่างกายไปคิดเรื่องนามธรรมไปคิดธรรมะคิดปฏิจจสมุปบาทอะไรเงี้ยบางคนพูดปฏิจจสมุปบาทใจนะภาวนาไม่เป็นหรอกพูดได้อย่างเดียวเอาจิตมันไม่ตั้งมั่นเพราะฉะนั้นเราต้องฝึกนะฝึกให้จิตเราตั้งมั่นทำยังไงจิตจะตั้งมั่นจิตเป็นอนัตตาสั่งให้ตั้งมั่นไม่ได้เนี่ยความยากบอกต้องฝึกจิตให้ตั้งมั่นนะแต่ฝึกยังไงฝึกได้แต่สั่งไม่ได้
จิตเป็นอนัตตาก็จริงนะหมายถึงไม่อยู่ในอำนาจบังคับแต่จิตเป็นธรรมชาติที่ฝึกได้นี่เป็นธรรมะอันหนึ่งเลยนะจิตนะถึงจะเป็นอนัตตาก็จริงแต่จิตเป็นธรรมชาติที่ฝึกได้แล้วจิตที่ฝึกดีแล้วนำความสุขมาให้ความสุขสูงสุดก็คือพระนิพพานนะความสุขอื่นก็รองลงมาความสุขในฌานสมาบัติอะไรก็รองลงมาความสุขในโลกไม่ได้เรื่องแล้วอันนั้นจิตไม่ได้ฝึกแล้วจิตหมาจิตแมวมันก็รู้จักความสุขในโลกนะสุขจากการมองเห็นสุขจากการได้กลิ่นได้รสได้สัมผัสอะไรนะหมาแมวมันก็ทำได้นะแต่สุขที่เราฝึกจิตฝึกใจแล้วจะเป็นสุขของฌานฝึกของสมาธิมีสุขอย่างนี้นะเราก็จะเห็นเป็นความสุขอย่างพวกพระภาวนานะแล้วราคะมันเกิดห้ามไม่ได้เนี่ยจิตเป็นของสั่งไม่ได้นะจิตมันเคยมีราคะมันชินอะราคะมันจะเกิดนะยังหนุ่มอยู่เงี้ยฮอร์โมนเพศมันมีราคะมันเกิดจะไปห้ามมันพยายามห้ามนะยิ่งเครียดหนักเข้าไปอีกนะไม่สำเร็จหรอกนะเราก็มาฝึกจิตให้เข้าสมาธินะถ้าจิตมีสมาธิขึ้นมานะก็ข่มกามได้วิธีฝึกจิตให้มีสมาธินะถ้าจิตยังไม่มีกำลังพอเราก็ใช้สมาธิอย่างหยาบนะอย่างแทนที่เราจะดูร่างกายว่ามันสวยมันงามเงี้ยพิจารณาให้มันเห็นเป็นปฏิกูลเป็นอสุภะเป็นแต่ภาระไม่สวยไม่งามไม่ใช่ของดีของวิเศษนะตื่นนอนมาแต่เช้าทำไมต้องรีบไปล้างหน้าทำไมต้องไปขับถ่ายอะไรเนี่ยเห็นไหมร่างกายนี้ไม่ใช่ของดีเลยต้องดูแลปฏิบัติถ้าไม่ดูแลให้ดีไม่อาบน้ำไม่ทำความสะอาดอะไรนะเหม็นสาบเนี่ยพิจารณาอย่างนี้นะมันจะข่มราคาได้ชั่วคราวนะอันนี้ก็ได้สมาธิตื้นๆนะข่มราคาด้วยสมาธิชนิดที่ยังคิดเอานะแต่ถ้าจิตเราเข้าฌานได้รวมนะเวลาจิตมันเข้าฌานนะมันมีความสุขแล้วเราพบว่าความสุขในกามเนี่ยมันหยาบมันเป็นความทุกข์เป็นความเสียดแทงสู้ความสุขในฌานไม่ได้นะนี่พอรู้สึกสุขในฌานมันดีนะร้อยก็ติดอยู่ตรงนี้อีกแล้วนะก็ต้องเดินปัญญาต่อนะสุขในฌานเป็นไงเรายังมีเจตนาเอาจิตเนี่ยไปตั้งไว้ในอารมณ์กรรมฐานจะเป็นรูปธรรมหรือนามธรรมอันใดอันหนึ่งก็ได้นะมีการหยั่งจิตลงไปตั้งไว้ในอารมณ์นะแล้วส่วนใหญ่ของผู้ปฏิบัตินั้นมาตายตอนนี้น้อมจิตไปตั้งไว้ในอารมณ์แล้วให้มันนิ่งๆเฉยๆแล้วก็บอกว่าดีไม่มีกิเลสแล้วทำไมจะต้องเอาจิตไปตั้งไว้ในอารมณ์นิ่งๆอย่างนี้ก็เพราะกิเลสนั่นแหละนะเพราะรูปราคะเพราะรูปราคะนะมันยังมีกิเลสเจือนะนี้วิธีจะฝึกให้จิตตั้งมั่นเนี่ยถ้าเราเข้าฌานไม่ได้เราใช้สตินะรู้ทันจิตที่ไม่ตั้งมั่นใช้สติรู้ทันจิตที่ไม่ตั้งมั่นนะขั้นแรกทำกรรมฐานอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งที่เราคุ้นเคยไม่ได้ทำเพื่อความสงบไม่ได้ทำเพื่อความสุขไม่ได้ทำเพื่อความดีงามใดๆทั้งสิ้นทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งเพื่อเป็นเครื่องรู้ของจิตเพื่อเป็นเครื่องระลึกของสติเท่านั้นเองไม่ได้มุ่งที่ความสุขความสงบความดีใดๆทั้งสิ้นนะอย่างถ้าเราทำอย่างหลวงพ่อใช้อานาปานสติหายใจเข้าหายใจออกเนี้ยนะถ้าเราทำแล้วมีความโลภเจือเราก็อยากให้จิตสงบนะเราก็จะพยายามบังคับจิตให้นิ่งๆอยู่อารมณ์อันนี้เราจะไม่ได้จิตที่เป็นผู้รู้นะเราจะมีจิตที่เป็นผู้เพ่งไม่ใช่จิตผู้รู้แต่ถ้าเราหายใจไปสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างหายใจไปแล้วรู้ทันจิตตัวเองหายใจไปหายใจไปจิตหนีไปคิดเรื่องอื่นรู้ทันว่าจิตหนีไปคิดจิตที่หนีไปคิดจะดับอัตโนมัตินะจิตรู้จะเกิดขึ้นชั่วขณะเราก็หายใจของเราต่อเดี๋ยวมันคิดอีกรู้อีกคิดอีกรู้อีกทำไปเรื่อยๆตรงที่คิดนั่นมันคือหลงคิดจิตมันไหลไปคิดด้วยตัวของมันเองนะ
เราไม่ได้เจตนาเลยนะมันหลงไปคิดมีสติรู้ไปเรื่อยๆนะถึงจุดหนึ่งเนี่ยจิตมันจะมีกำลังมันตั้งมั่นไม่ได้เจตนานะนี้บางคนดูตัวนี้ไม่ถนัดนะอย่างพระอาจารย์อาเนี่ยหลวงพ่อบอกให้ทำได้ยินหลวงพ่อบอกเรื่องอานาปานสตินะอาจารย์อาทำไม่ได้เพราะอาจารย์อาเนี่ยเป็นโรคเกี่ยวกับจมูกหายใจไม่ค่อยออกงั้นถ้ามากำหนดเรื่องลมเนี่ยจะอึดอัดนะพระอาจารย์อาก็ฉลาดนะเปลี่ยนมารู้ร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกร่างกายหยุดนิ่งรู้สึกการที่เห็นร่างกายเคลื่อนไหวร่างกายหยุดนิ่งนะมีอารมณ์กรรมฐานคืออะไรคือกายนะแต่ไม่ใช่กายที่ไปเพ่งให้มันไม่กระดุกกระดิกนะไม่ใช่บังคับให้มันนิ่งนะกายอันนี้เป็นธรรมชาติร่างกายขยับเคลื่อนไหวรู้สึกร่างกายมันหยุดนิ่งรู้สึกมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเชื่อไหมว่าร่างกายของเราเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาดูซิในร่างกายเรามีความเคลื่อนไหวไหมเคลื่อนไหวไม่จำเป็นต้องงี้นะแค่ท้องขยับนะเวลาหายใจท้องขยับหน้าอกขยับเนี่ยก็เคลื่อนไหวแล้วนะเนี่ยร่างกายเคลื่อนไหวนะงั้นอย่างบางคนดูพองยุบแล้วมันผิดตรงไหนมันผิดตรงที่จิตมันถลำลงไปดูที่ท้องจิตมันไม่มีผู้รู้นะมีแต่ผู้เพ่งท้องไอ้นั้นใช้ไม่ได้นะก็เป็นมิจฉาสมาธิไปซื่อบื้อไปนะแต่ถ้าเราดูท้องพองยุบก็คือเห็นร่างกายเคลื่อนไหวร่างกายหยุดนิ่งรู้สึกไปหรือขยับอย่างหลวงพ่อเทียนนะขยับเนี่ยร่างกายเคลื่อนไหวก็รู้สึกร่างกายหยุดนิ่งก็รู้สึกเนี่ยร่างกายหยุดนะร่างกายเคลื่อนไหวร่างกายหยุดร่างกายเคลื่อนไหวร่างกายหยุดร่างกายเคลื่อนไหวร่างกายหยุดเนี่ยไล่ไปนะถ้าเพ่งใส่มือทำผิดละไม่ได้ต่างอะไรกับเพ่งท้องพองยุบเลยนะแต่ถ้าขยับแล้วคอยรู้ทันจิตหรือเห็นท้องพองท้องยุบแล้วรู้ทันจิตอันนั้นถูกเลยนะเพราะฉะนั้นกรรมฐานอะไรก็ได้นะขอให้ทำให้ถูกเท่านั้นแหละถ้าทำไปบอกว่าขยับไปแล้วดูท้องไปแล้วใจสงบก็ได้สมถะเฉยๆนะแต่ถ้าเราดูท้องพองท้องยุบนะแล้วจิตหนีไปที่อื่นเรารู้ทันจิตที่หนีไปไหมจิตที่หนีจะดับนะจิตรู้มันจะเกิดนะแล้วไปเดี๋ยวหลงไปอีกแล้วไปคิดอีกเรื่องหนึ่งแล้วรู้ทันอีกจิตรู้ก็เกิดขึ้นเพราะงั้นกรรมฐานอะไรก็ได้นะทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งที่เราถนัดแต่ไม่ได้ทำเพื่อความสงบไม่ได้ทำให้จิตนิ่งนะอันนี้เป็นขั้นเดินปัญญานะถ้าขั้นทำสมถะก็น้อมจิตอยู่กับอารมณ์อันเดียวให้มันนิ่งไปเลยนะให้มันพักผ่อนไม่ต้องทำอะไรให้มันนอนนิ่งๆอยู่กับอารมณ์อันเดียวนะอันนั้นทำเพื่อให้จิตมีกำลังนะให้จิตได้พักผ่อนก็จำเป็นแต่ที่หลวงพ่อสอนเนี่ยสอนสมาธิอีกแบบหนึ่งทำไมไม่สอนอย่างโน้นใครๆก็สอนมีแต่ทำสมาธิแล้วก็นิ่งทั้งนั้นแหละนะแต่ทำสมาธิแล้วจิตตื่นเนี่ยมันไม่ค่อยมีนะหายากจริงๆเลยนักปฏิบัติ100 คน1,000 คนมันจะตื่นสักคนหนึ่งยังหายากเลยเพราะฉะนั้นเราทำกรรมฐานอะไรก็ได้ที่เราถนัดนะแต่ไม่ได้ทำเพื่อสงบไม่ได้ทำเพื่อน้อมจิตให้นิ่งอยู่กับอารมณ์กรรมฐานนั้นนะอย่างถ้าเป็นหลวงพ่อหายใจนะหายใจไปจิตฟุ้งซ่านหนีไปคิดเรื่องอื่นรู้ทันหายใจไปจิตไหลไปอยู่ที่แสงสว่างรู้ทันเนี่ยคอยรู้ทันจิตไว้การที่เราทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะเป็นเหยื่อล่ออะไรล่อจิตสิ่งที่เราจะรู้ทันคือตัวจิตมันเหมือนเราตกปลากรรมฐานทั้งหมดนะคือเหยื่อตกปลาจิตคือตัวปลาเราไม่เอาเหยื่อนะใครจะไปกินไส้เดือนใช่ไหมใครจะไปกินแมงกะชอนนะเราจะเอาปลาต่างหากเพราะฉะนั้นทำกรรมฐานนั้นหนึ่งนะแล้วถ้าปลาตัวนี้วิ่งมาอยู่ที่เหยื่อจิตมันไหลไปลงไปอยู่ที่อารมณ์กรรมฐานเนี่ยเหมือนปลาวิ่งมาตอดเหยื่อแล้วเรารู้ทันนะส่วนใหญ่พอมันมาที่เหยื่อแล้วมันก็งับเหยื่องั้นแล้วไปไหนไม่ได้แล้วนะอันนั้นคือพวกติดสมถะอันนี้สมมุติว่าเราทำกรรมฐานไปมีเหยื่อนะ
ปลาคือจิตของเราไหลมาที่เหยื่อเรารู้ทันนะปลาคนนี้ไม่กินเหยื่อปลานี้แค่มองเหยื่อนะแล้วเดี๋ยวปลานี้สนใจอย่างอื่นปลานี้เขาวิ่งไปลืมเหยื่อเหมือนอย่างเราภาวนานะพุทโธพุทโธอย่างเงี้ยใจไหลไปที่พุทโธให้รู้ทันใจจะไม่จมลงไปในพุทโธใจดูท้องพองยุบให้รู้ทันใจจะไม่จมไปในท้องพองยุบขยับมือมีสติรู้ทันจิตใจตัวเองจิตจะไม่ไหลเข้าไปที่มือนะแล้วคราวนี้สังเกตไปได้ทำกรรมฐานไปนะแล้วจิตมันไหลไปที่เหยื่อนะไหลเข้าหาอารมณ์กรรมฐานรู้ทันจิตมันทิ้งอารมณ์กรรมฐานหนีไปหาอย่างอื่นรู้ทันอย่างเรานั่งหายใจเข้าพูดออกโทให้จิตหนีไปคิดเรื่องอื่นเนี้ยนะมันลืมเหยื่อแล้วนะมันไม่สนใจเหยื่อไม่สนใจกรรมฐานให้รู้ทันแม้จุดสำคัญอยู่ที่การรู้ทันจิตตัวเองนะจิตไปติดอารมณ์กรรมฐานให้รู้ทันจิตหนีจากอารมณ์กรรมฐานให้รู้ทันนะรู้อย่างที่มันเป็นนั่นแหละไม่เห็นจะยากตรงไหนเลยเอาอีกแล้วบอกไม่ยากอีกแล้วนี่เป็นความเคยชินนะเพราะจริงๆส่วนลึกของใจเนี่ยไม่เห็นมันจะยากเลยนะตื่นขึ้นมาให้ได้เหอะแล้วมันก็เห็นเองแหละนะพอเข้าใจไหมทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะไม่ใช่ทำให้นิ่งไม่ได้ทำให้สงบไม่ได้ทำเพื่อความดีไม่ได้ทำเพื่อความสุขแต่ทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะแล้วคอยรู้ทันจิตใจตัวเองจิตถลำลงไปเพ่งอารมณ์กรรมฐานรู้ทันจิตหนีไปที่อื่นหนีไปคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้รู้ทันฝึกอย่างนี้ฝึกให้มากนะฝึกให้ได้ทั้งวันเลยยิ่งดีตอนไหนที่ไม่ได้ทำงานที่ต้องคิดกันไม่ใช่เวลานอนหลับนะเราก็ฝึกได้ตลอดนะจิตหนีไปแล้วรู้จิตไปเพ่งอารมณ์รู้ฝึกเรื่อยๆในที่สุดนะจิตจะมีกำลังนะค่อยๆตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมานี่เป็นวิธีที่จะฝึกจิตให้ตั้งมั่นให้เกิดจิตที่รู้สึกตัวสำหรับคนซึ่งไม่ได้ทรงฌานนะถ้าคนเล่นฌานนะจะมีวิธีฝึกอย่างหนึ่งอย่างพอจิตเราถึงแสงสว่างแล้วนะเราก็กำหนดจิตได้นะบีมแสงลงมาให้เล็กเล็กจนเป็นจุดเล็กนิดเดียวเหมือนปลายเข็มเลยนะหรือเรากำหนดแสงให้กว้าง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 ออกไปนะให้เต็มโลกเลยก็ได้นะย่อได้ขยายได้นะเนี่ยเรามีวิตกเรามีวิจารณ์วิตกคือการที่จิตจับอยู่ที่แสงวิจารณ์คือการที่จิตเคล้าเคลียอยู่กับแสงโดยไม่เจตนาจิตมันจะเกิดปีตินะเกิดความสุขขึ้นมาแล้วจิตก็จะเป็นหนึ่งขึ้นมาแล้วถัดจากนั้นเนี่ยเราก็จะรู้ว่าขณะนี้จิตมันยังไหลไปที่แสงการที่จิตไหลไปอยู่ที่แสงไปเคล้าเคลียอยู่ที่แสงยังเป็นภาระของจิตจิตจะวางแสงนะแล้วทวนกระแสเข้าหาจิตตรงจิตมันวางแสงสว่างนี่เรียกมันละวิตกวิจารณ์ได้มันจะทวนกระแสเข้ามาหาจิตนะตรงนี้ในตำราเขาเรียกว่าทุติยฌานฌานที่สองนะถ้าเป็นแบบอภิธรรมจะเรียกว่าฌานที่สามนะแต่ถ้าแบบพระสูตรจะเรียกว่าฌานที่สองไม่ต้องไปเรียนเยอะเดี๋ยวเวียนหัวเอาแค่ว่ามันวางแสงแล้วมันไม่ไปตรึกไม่ไปตรองไม่ไปเคล้าเคลียกับแสงมันทวนกระแสเข้ามาหาจิตจิตผู้รู้จะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติจิตผู้รู้ตัวนี้ในพระไตรปิฎกเรียกว่าเอโกทิภาวะนะคนที่ไม่ได้ภาวนาก็จะแปลเอโกทิภาวะว่าสมาธิว่าสมาธิมีมาตั้งแต่ยังไม่เข้าฌานแล้วนะคณิกาสมาธิมันก็มีสมาธิเห็นไหมอุปจารสมาธิมันก็มีสมาธิในปฐมฌานมันก็มีสมาธิแล้วทำไมต้องทุติยฌานถึงจะมีสมาธิขึ้นมาอีกนะมันมีอยู่แล้วไอ้ตัวเอโกทิภาวะเนี่ยคือภาวะแห่งความเป็นหนึ่งอะไรเป็นหนึ่งจิตนั่นแหละเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งเป็นยังไงคือจิตซึ่งทำหน้าที่แค่รู้เฉยๆนะเป็นแค่ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานขึ้นมาไม่ใช่ผู้คิดผู้นึกผู้ปรุงผู้แต่งอีกแล้วนะเหลือแต่ความเป็นหนึ่งจริงๆนะคือสภาวะแห่งการรู้เมื่อจิตเข้าถึงสภาวะแห่งความรู้คราวนี้ตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์นะจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างนะทั้งรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ทั้งตาหูจมูกลิ้นกายใจล้วนแต่เป็นของถูกรู้ทั้งหมดเลยนะมันจะเดินไปอีกแบบหนึ่งนะพวกเราทำไม่ได้
ยุคนี้เป็นพวกสมาธิสั้นไม่ใช่สั้นธรรมดานะสั้นจุดจู่เลยสมาธิของรุ่นเนี้ยนะไม่เชื่อก็ลองดูก็ได้ไหมลองหายใจสิคิดไปกี่เรื่องแล้วเห็นไหมมันไม่ได้อยู่กับลมจริงๆคิดโน่นคิดนี่ไปเรื่อยๆนะเราก็ใช้วิธีฝึกนะกรรมฐานอีกแบบหนึ่งที่จะให้จิตเป็นผู้รู้เนี่ยทำกรรมฐานไปแต่ไม่ได้ฝึกจิตให้นิ่งทำกรรมฐานไปจิตจมลงไปที่อารมณ์กรรมฐานเหมือนปลาไปฮุบเหยื่อรู้ทันพอปลามันฮุบเหยื่อแล้วมันเป็นอะไรก็ติดเหยื่อพวกที่ทำสมาธิแล้วติดสมาธิก็คือพวกปลาติดเหยื่อนั่นแหละติดเบ็ดแล้วนะอีกอย่างหนึ่งนะเราเห็นจิตมันไหลไปที่อารมณ์เรารู้ทันจิตหนีไปเรื่องอื่นเรารู้ทันตัวนี้สำคัญนะต่อไปเราจะรู้เท่าทันจิตตัวเองจิตจะไปทางตาเรารู้จิตจะไปทางหูเรารู้จิตจะไปทางใจเรารู้เนี่ยจิตมันจะตั้งมั่นขึ้นมานะค่อยๆสะสมนะจะตั้งมั่นขึ้นมาเมื่อจิตตั้งมั่นได้แล้วเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือขันธ์มันจะแยกมันจะเห็นว่าร่างกายกับจิตเนี่ยคนละอันกันนะถ้าได้อรูปฌานนะถ้าจิตถอนออกมานะมันจะเห็นกายกับจิตเนี่ยเป็นคนละอันกันอันนี้ไม่ต้องทำอะไรต่อจะเห็นอย่างนั้นตลอดละนะแต่ถ้าฝึกอย่างคณิกะของเราเนี้ยนะมันจะเห็นเป็นคราวๆนะเดี๋ยวมันก็แยกกันเดี๋ยวมันก็รวมกันฝึกไปเรื่อยๆไม่เสียรายอะไรหรอกนะเนี่ยการเดินปัญญานะมันจะเห็นกายก็อันหนึ่งจิตก็อันหนึ่งค่อยฝึกไปแล้วต่อไปมันจะเห็นนะเวทนาที่เกิดขึ้นในกายมันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเวทนาคือความรู้สึกสุขทุกข์อะไรเนี้ยที่เกิดกับจิตก็เป็นอีกส่วนหนึ่งความปรุงดีความปรุงชั่วนะเกิดอยู่ในจิตก็เป็นอีกส่วนหนึ่งไม่ใช่ร่างกายไม่ใช่เวทนาค่อยๆแยกนะแล้วกระจายขันธ์มันออกไปถ้าจิตตั้งมั่นแล้วขันธ์มันแตกออกเองนะของเราถ้าแยกขันธ์ไม่ได้ก็คือจิตมันไม่ตั้งมั่นพอนะถ้าจิตตั้งมั่นแล้วขันธ์มันจะแยกอัตโนมัตินะไม่ยากแล้วเพราะฉะนั้นการปฏิบัติเนี่ยถ้าทำไปตามขั้นตามตอนนะไม่ยากอย่างขั้นแรกถือศีลไว้ตั้งใจรักษาศีลไว้นี่มีอาทิศีลสิกขาเรียนการรักษาศีลถัดจากนั้นเรียนอาทิจิตสิกขาสิ่งที่หลวงพ่อสอนนั่นแหละคือตัวอาทิจิตสิกขานะทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งแล้วคอยรู้ทันจิตตัวเองนะแล้วสิ่งที่ได้ก็คือสัมมาสมาธิสมาธิที่ถูกต้องจะเกิดขึ้นเมื่อผ่านบทเรียนเรื่องจิตสิกขาได้สมาธิได้จิตที่ตั้งมั่นขึ้นมาสมาธิกับจิตที่ตั้งมั่นคนละอันนะจิตน่ะส่วนหนึ่งความตั้งมั่นคือตัวสมาธิจิตสภาพที่รู้อารมณ์สภาพที่รู้อารมณ์นะที่ตั้งมั่นอยู่อันนั้นแหละคือจิตที่ทรงสัมมาสมาธิจิตที่ทรงสัมมาสมาธิเนี่ยนะสามารถเดินปัญญาได้เรียกว่าอาทิปัญญาสิกขางั้นเบื้องต้นต้องถือศีล5ไว้นะแล้วก็พยายามมาฝึกกรรมฐานอย่างที่หลวงพ่อบอกนะคอยรู้ทันจิตตัวเองจิตจะเข้าไปที่อารมณ์กรรมฐานรู้ทันจิตจะหนีไปรู้ทันฝึกเรื่อยๆแล้วจิตมันจะตั้งมั่นขึ้นมาพอจิตตั้งมั่นมันจะเดินปัญญาได้การเดินปัญญาขั้นที่หนึ่งเลยคือขันธ์มันจะแยกมันจะเห็นว่ากายกับจิตมันคนละอันกันนะแล้วต่อไปไม่เห็นนะเวทนากับจิตก็คนละอันสังขารสัญญากับจิตก็คนละอันสังขารกับจิตก็คนละอันนะแล้วมันจะเห็นละเอียดเข้าไปอีกในตัวรูปธรรมเนี่ยนะแตกกระจายออกไปเป็นดินน้ำไฟลมได้อีกนะบรรจุอยู่ในสเปซในอากาศธาตุนะในเวทนามันก็แยกได้อีกเวทนาทางกายเวทนาทางใจนะในเวทนาก็แยกได้อีกนะเป็นสุขเวทนาทุกขเวทนานะทางกายหรือเป็นสุขทางใจเป็นทุกข์ทางใจเป็นอุเบกขาทางใจก็แยกละเอียดไปทีละเอียดต่อไปอีกนะเราเห็นว่าความสุขอันนี้เกิดจากสิ่งเร้าทางตาหูจมูกลิ้นกายหรือเกิดจากสิ่งเร้าที่เราคิดขึ้นเองบิ้วขึ้นเองทางใจนะเนี่ยเวทนาที่เกิดจากการมีสิ่งเร้าเวทนานี้เกิดจากมีสิ่งเร้าเวทนานี้ไม่มีสิ่งเร้าไม่ต้องเร้านะเนี่ยมันจะดูได้ละเอียดขึ้นไปนะพอถึงตัวสัญญามันจะเห็นนะตัวนี้คือความจำได้ตัวนี้คือความหมายรู้
ตัวนี้คือความหมายรู้ถูกตัวนี้คือความหมายรู้ผิดนะจำอะไรได้ไม่สำคัญนะสำคัญที่หมายรู้ถูกหรือหมายรู้ผิดถ้าหมายรู้ถูกก็คือหมายรู้ความเป็นไตรลักษณ์ของรูปธรรมนามธรรมหมายรู้ไม่ใช่คิดนะเป็นการหมายรู้เนี่ยแต่ละอันค่อยๆเรียนไปเดี๋ยวจะเข้าใจนะสังขารทั้งหลายทั้งความปรุงดีปรุงชั่วปรุงไม่ดีไม่ชั่วอะไรพวกนี้ก็จะเห็นว่ามันไม่ใช่จิตนะนี่จะแตกกระจายออกไปทีแรกเราเห็นดีกับชั่วนะดีก็ยังมีหลายแบบเป็นดีที่เกิดโดยที่ต้องพยายามให้เกิดบางทีมันดีโดยอัตโนมัติไม่ได้เจตนาให้เกิดนะเนี่ยมีสันดานที่ดีมันก็เกิดง่ายอย่างเงี้ยดีบางอันก็ต้องบิ้วกว่ามันจะเกิดนะชั่วก็เหมือนกันนะชั่วก็มันก็กระจายออกไป3ตระกูลหลักๆนะตระกูลโลภโกรธหลงนะแยกมันจะค่อยละเอียดขึ้นนะค่อยกระจายตัวออกไปแล้วจิตเนี่ยจิตที่ว่าเป็นผู้รู้ผู้ตื่นอยู่นะจิตมันก็กระจายตัวออกไปนะเป็นจิตที่รับรู้อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจจิตที่รับรู้อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเรียกว่าวิญญาณคือการอย่างรู้อารมณ์นั่นเองนะทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเพราะงั้นในขันธ์5ใช่ไหมมีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็คือจิตนั่นแหละแต่ว่ามันเรียกวิญญาณนะเพราะมันทำงานอยู่ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจได้นะก็เลยเป็นวิญญาณทางตาวิญญาณทางหูคือความรับรู้ทางตาความรับรู้ทางหูความรับรู้ทางใจอะไรนะเนี่ยก็ยิ่งฝึกไปนะแล้วขันธ์มันจะแตกตัวออกไปเราจะเห็นสภาวะที่ละเอียดประณีตเยอะแยะไปหมดเลยแต่เห็นเท่าที่เห็นได้นะบางอย่างไม่เห็นก็ไม่ต้องเห็นไม่จำเป็นอย่างพวกเราหน้าตาอย่างนี้ไม่เห็นอากาสานะยันตายตนะไม่เห็นวิญญาณัญจายตนะไม่เห็นหรอกนะก็ไม่ต้องพยายามเห็นมันไม่มีก็ไม่ต้องไปดูมันดูของที่มีคนไหนขี้โมโหก็ดูจิตโกรธบ่อยๆคนไหนโลภก็ดูจิตโลภบ่อยๆนะหัดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ดีเองแหละขันธ์มันแตกตัวออกแล้วมันจะเห็นว่าขันธ์ทั้งหมดตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์นะรูปก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์เวทนาสัญญาสังขารตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์จิตก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์เดี๋ยวก็เป็นจิตที่รู้ตัวเดี๋ยวก็เป็นจิตหลงเดี๋ยวก็หลงทางตาเดี๋ยวก็หลงทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจไหมมันแตกตัวออกไปนะแล้วมันก็แสดงไตรลักษณ์ทั้งหมดเลยนะเนี่ยฝึกเรื่อยๆนะจนวันหนึ่งมันรู้แจ้งแทงตลอดตัวตนไม่มีนะตัวนั้นได้พระโสดาบันนะตอนที่มันสิ้นภพสิ้นชาติเนี่ยจิตมันจะไม่หยั่งลงไปในอารมณ์นะจิตมันแยกขาดจากอารมณ์นะว่าเมื่อไหร่ที่เราวางจิตได้ปล่อยวางจิตได้นะจิตมันจะไม่ถลำลงไปเกาะอารมณ์นะเรียกว่ามันเหมือนกับไม่มีอารมณ์ที่จริงมันมีอารมณ์แต่จิตมันไม่เข้าไปตั้งในอารมณ์เมื่อจิตไม่ตั้งลงไปในอารมณ์ไม่หยั่งลงในอารมณ์นะความเกิดของเราจะมีไม่ได้อีกแล้วความเกิดของเรานะเพราะว่าจิตมันหยั่งลงไปในอารมณ์นะถ้าเวลาเราตายไปจะไปเกิดใหม่นะจิตมันหยั่งลงไปในอารมณ์ในชีวิตใหม่นะตัวนี้เรียกว่าปฏิสนธิวิญญาณนะคือจิตมันยังหยั่งได้อยู่นะค่อยๆฝึกนะจนวันใดที่ปล่อยวางจิตได้นะจิตจะไม่มีอารมณ์ไม่มีที่ตั้งจิตจะไม่หยั่งลงไปในอารมณ์นะจะแค่สักว่ารู้ว่าเห็นเท่านั้นเองเทศให้ฟังเท่านี้ว่าจะเทศง่ายๆเทศไปเทศมาก็ยากทุกทีนะคนเก่งมานั่งใกล้ๆนะธรรมะมันก็ดุเดือดขึ้นเรื่อยๆวันหลังต้องนิมนต์ไปนั่งท้ายห้อง เบอร์ 1เมื่อกี้นี่ใครขำบ้างตอนที่ขำนะใครรู้ว่าขำบ้างเห็นไหมไม่มีเลยเหรอเทศให้ฟังแทบตาย อย่างนี้เรียกว่าตายฟรี ขำอีกแล้วรู้ไหมว่าเมื่อกี้ขำอะรู้ทีหลังใช่ไหมไม่เป็นไรรู้ทีหลังก็ยังดีแต่เช้านี้ขำกลางคืนนี้รู้ว่าเมื่อเช้าขำห่วยแตกนะใช้ไม่ได้นะดูจิตไม่เหมือนดูกายให้ความรู้สึกเกิดไปก่อนขำ
รู้ว่าขำนะไม่ใช่ขำไปรู้สึกไปอะไรอย่างนี้นะโกรธไปรู้สึกไปมันเป็นไปไม่ได้นะเอาเบอร์หนึ่งทุกวันทำในรูปแบบมีศีลห้าเป็นปกติมีเครื่องอยู่คือหายใจเข้าพุทธออกโทหลวงพ่อแก้โอภาษให้จนกลับมาเห็นทุกอย่างสะเทือนไหวจนดับคลายความยึดถือในสุขและทุกข์รู้สึกห่างออกจากโลกขึ้นเรื่อยๆหลวงพ่อให้มีโยนิโสมนสิการไว้เป็นกัลยาณมิตรที่ดีในการเทียบเคียงของการปฏิบัติปัญญายังไม่พอกลัวหลงในทางที่ละเอียดขอหลวงพ่อชี้แนะครับการภาวนานะหยาบหรือละเอียดนะมีผลเท่ากันนะเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องรู้ละเอียดถ้ารู้ของหยาบได้เราก็รู้ของหยาบของหยาบก็สอนไตรลักษณ์รู้ละเอียดมันรู้เองไม่ได้เจตนารู้นะมันสิ่งที่ละเอียดก็แสดงไตรลักษณ์แสดงอันเดียวกันไม่ต้องพยายามละเอียดหรอกแล้วก็ไม่ต้องกลัวติดยังไงก็ติดพระอนาคายังติดเลยนะพระอนาคาติดยังไงรู้ไหมบอกว่าจิตเนี่ยไม่หยั่งลงไปในอารมณ์ใดๆทั้งสิ้นแต่รักษาจิตตัวนี้ไว้หวงแหนตัวจิตผู้รู้เนี่ยสงวนเอาไว้โลกนี้เคลื่อนไหวก็เพื่อมแต่อันนี้นิ่งเนี่ยเราไม่เห็นนะคิดว่าตรงนี้ทางรอดนี่แหละทางไม่รอดละนะไปติดอยู่ตัวนี้เพราะฉะนั้นหยาบละเอียดไม่สำคัญหรอกนะไม่จำเป็นต้องทำให้ละเอียดที่สำคัญคือตอนนี้จิตไม่ตั้งมั่นรู้สึกไหมจิตออกนอกรู้ไหมแล้วทำไงดีเนี่ยทำแล้วรู้สึกไหมพยายามทำแล้วความโลภมันนำหน้าแล้วจิตไม่ออกนอกไอ้จิตออกนอกมันคือจิตฟุ้งซ่านจิตฟุ้งซ่านรู้ว่าฟุ้งซ่านรู้ด้วยความเป็นกลางเมื่อไหร่เป็นกลางเมื่อนั้นตั้งมั่นแต่เป็นกลางนี่ต้องกลางจริงนะไม่ได้จงใจเป็นกลางนะเพราะงั้นจิตเราจะดีหรือจิตเราจะชั่วไม่สำคัญจิตจะสุขหรือจิตจะทุกข์ไม่สำคัญจิตจะหยาบหรือจิตละเอียดไม่สำคัญสำคัญที่ว่าเรารู้ด้วยจิตที่ตั้งมั่นหรือเปล่าถ้าจิตไม่ตั้งมั่นจิตจะปรุงแต่งสร้างภพสร้างชาติสร้างทุกข์ต่อไปอีกถ้ารู้ด้วยจิตที่ตั้งมั่นเป็นกลางจริงๆนะไม่ยินดีไม่ยินร้ายสักว่ารู้ว่าเห็นจริงๆนะอันนั้นถึงจะดีถึงจะใช้ได้แต่เจตนาเป็นกลางก็ผิดแล้วนะไปฝึกต่อไปที่ฝึกดีแล้วละตรงนี้ไม่ดีรู้สึกไหมไปรวบจิตเข้ามาแล้วมันจะแน่นนะถ้าแน่นเมื่อไหร่แสดงว่ามีโลภะไปควบคุมตัวเองอยู่เบอร์สองไม่ต้องกลัวติดสมาธินะเบอร์2อยากภาวนาถูกไม่อยากภาวนาผิดภาวนาทุกวันทำในรูปแบบมีพุทโธตลอดตั้งใจทีไรจิตมีน้ำหนักทุกทีอย่างนั้นแหละถูกพอทำจิตให้เบาก็เข้าทางกิเลสถูกพอคิดว่าเข้าทางกิเลสก็เข้าจริงเลยตัดใจมาพุทโธรู้สึกตัวคอยรู้ทันฟังหลวงพ่อตลอดรู้ว่าเราไม่มีอยู่จริงภาวนาเพื่อล้างความเห็นผิดภาวนาทีไรอยากเก่งทุกทีสู้ไม่เลิกขอหลวงปู่เมตตาค่ะก็ดีแล้วล่ะฝึกไปเรื่อยๆมันไม่มีเราแล้วทำไมจะต้องให้มันดีด้วยเนาะ ก็มันมีเราสิเนาะมันถึงยังอยากดีอยู่แต่เบื้องต้นอยากดีไว้ก่อนนะถูกแล้วนะถ้าเริ่มต้นบอกไม่อยากเลยนั่นหลงแน่นอนเลยยังบังคับจิตตัวเองอยู่นะ
จิตมันยังเป็นเราเหนียวแน่นอยู่ไม่เป็นไรเรียนรู้มันไปเรื่อยเห็นไหมจิตเป็นของบังคับไม่ได้นะดูไปเรื่อยๆนะเบอร์หนึ่งหลงแล้วเบอร์สาม เบอร์สามเรียนรู้จากการกระทบในชีวิตประจำวัน ดูความรู้สึกที่เกิดขึ้นค่อยๆพัฒนาใจเป็นกลางมากขึ้นกระทบแล้วรู้แต่ไม่ไปติดค้างในใจหลงแล้วรู้ได้เร็วขึ้นการนั่งสมาธิไม่ฟุ้งซ่านไปกับความคิดเห็นมันผุดแล้วผ่านเห็นสภาวะต่างๆเกิดดับแต่มาในช่วงหลังรู้สึกเหมือนไม่ค่อยก้าวหน้าไปติดอยู่กับความสงบขอหลวงพ่อเมตตาชี้แนะค่ะที่ทำมาดีนะมันสงบก็ช่วยไม่ได้อะเราภาวนามาเรื่อยๆมันสงบเป็นผลพลอยได้ส่วนจะติดสงบหรือไม่ติดสงบอยู่ที่ว่าสงบแล้วเรายินดีเรารู้ทันไหมถ้าเรารู้ทันแล้วไม่ติดนะถ้ารู้ไม่ทันถึงจะติดเพราะงั้นไม่ต้องกลัวสงบนะทำไปแล้วมันสงบเนี่ยมันแสดงว่าเรามาเดินมาถูกทางแล้วสงบเป็นผลพลอยได้ถ้าจงใจให้สงบไม่ทำผิดตั้งแต่เริ่มต้นละเบอร์สามทำได้เก่งมากๆเลยนะขันน่ะมันแตกตัวออกไปหมดแล้วนะขันมันแยกได้แล้วดีที่ฝึกอยู่ดีแล้วล่ะไม่ต้องห่วงว่าทำไมไม่เจริญทำไปเถอะมันเหมือนกินข้าวนะกินไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็อิ่มเองล่ะถ้าอยากเจริญมันจะฟุ้งซ่านที่ทำนั้นถูกแล้วนะดีแล้วรู้ไหมขันมันแตกออกไปนะเก่งนะไม่ง่ายเลยนะที่จะมาตรงนี้ได้น้อยคนนะที่จะเข้ามาตรงนี้ดีไปทำต่อไปแต่อย่าโลภเบอร์สี่เบอร์สี่ในรูปแบบเน้นเดินจงกรมและสวดมนต์30 นาทีเช้าและก่อนนอนระหว่างวันดูความชอบไม่ชอบอยากไม่อยากยังหลงบ่อยนั่งสมาธิกลัวการติดเพ่งเลยเน้นเดินจงกรมเคลื่อนไหวมากกว่าไม่ทราบว่ามาถูกทางไหมครับก็ถูกนะทำไปเรื่อยๆมันก็ถูกมากขึ้นมากขึ้นเดินจงกรมก็เพ่งได้นะพวกที่เดินจงกรมที่ส่วนใหญ่ก็เดินเพ่งนั่นแหละไม่ใช่เดินรู้สึกว่าร่างกายมันเดินใจเป็นคนรู้สึกตรงนี้หลงทราบไหมใจมันไหลไปแล้วทำกรรมฐานนะรู้สึกร่างกายบ่อยๆพอรู้สึกร่างกายไปเรื่อยๆต่อมาอะไรเกิดขึ้นในจิตใจมันก็รู้ก็เห็นได้เองอย่าจงใจเยอะอย่าคิดเยอะนะรู้สึกเอาไม่คิดเอาเบอร์สี่เนี่ยคนไทยหรือเปล่าใช่นะคนไทยครับสไตล์เดินจีนแบบคนจีนไปเลยคนจีนนะชอบคิดเอาเขาฉลาดนะเขานักคิดนะรู้สึกธรรมะเรียนไม่ได้ด้วยการไปคิดเอานะแล้วก็เรียนไม่ได้ด้วยการบังคับเอารู้สึกไปเรื่อยๆแค่รู้สึกแค่รู้สึกยิ้มหวานสิสังเกตไหมตรงที่เรายิ้มเนี่ยมันยังมีตัวหนึ่งนิ่งๆอยู่ข้างในนั่นแหละคือตัวที่ผิดอยู่เรายังรักษาจิตให้มันนิ่งๆอยู่นะไม่ผิดอะไรมากหรอกใหม่ๆเป็นทุกคนแหละแต่ให้รู้ว่าเรายังติดประคองจิตตัวนี้อยู่นะจิตมันยังไม่เป็นธรรมชาติ 100%ไม่ต้องคิดเอานะไม่ต้องพยายามทำพยายามปุ๊บมันจะแน่นทันทีเลยถ้ามันแน่นขึ้นมาก็รู้ทันเอาแสดงว่าเราเข้าไปแทรกแซงจิตแล้วถอยขึ้นมาอย่าจมลงไปถอยขึ้นมาถอยขึ้นมาอยู่ในความปกติตัวนี้เพ่งนะ
มันถลำลงไปจ้องอ่ะอย่าไปเพ่งเอารู้สึกเอาไปรู้ร่างกายที่เคลื่อนไหวบ่อยๆนะร่างกายขยับรู้สึกร่างกายขยับรู้สึกทำอย่างนี้เรื่อยๆนะเดี๋ยวมันจะก้าวหน้าได้เบอร์ห้าเข้าฌานไปแล้วเบอร์ห้าเป็นโมหะจริตกลับมาอยู่กับโลกมนุษย์นี่ว่าไปหลวงพ่อได้ให้ใช้กายเป็นวิหารธรรมหลักเมื่อเพิกถอนจากอาการติดเพ่งได้สำเร็จก็พบว่าจิตมีความฟุ้งซ่านปรุงแต่งหนักกว่าเดิมมากสังเกตอารมณ์ต่างๆที่ถูกจิตรู้ได้เท่าทันในระหว่างวันถึงแม้ว่าจะดับไปก็จริงแต่ยังรู้สึกว่าจิตไม่ได้ตั้งมั่นเหมือนเป็นการรู้ที่ไม่ตั้งมั่นไม่ทราบว่ามีจุดไหนที่ยังผิดพลาดอยู่ครับถอยจิตออกมาสิก้มหน้าหน่อยรู้สึกตัวไว้แวบไปอย่างนั้นเนาะเดี๋ยวมันเคลิ้มไปโมหะเราเยอะกระดุกกระดิกไปรู้สึกไปหางานทำนะงานที่ใช้ร่างกายทำงานไปเห็นร่างกายทำงานไปเนี่ยที่วัดเนี่ยเย็นๆนะพระกวาดวัดเสร็จแล้วทำวัดเสร็จแล้วไปออกไปรดต้นไม้ไปปลูกป่าอะไรนะก็เห็นร่างกายมันทำงานใจเป็นคนรู้สึกนะดีกว่าไปนั่งสมาธิแล้วก็จมลงไปซื่อบื้อเฉยๆนะเบอร์ห้าอย่างเงยหน้ามากรู้สึกไหมรู้สึกอยู่กับโลกไว้อย่าหนีไม่หลบอย่างนี้หนีไปเลยไม่ดีหรอกทำงั้นรู้สึกไปร่างกายขยับนะหางานบ้านทำนะไปกวาดบ้านถูบ้านทำโน่นทำนี่ไปเห็นร่างกายมันทำงานไปเรื่อยได้เบอร์หกจิตยังยึดจิตอยู่จิตปล่อยวางกายได้มากขึ้นเชื่อว่ากายนี้ชั่วคราวเป็นเพียงธาตุสี่เป็นอิสระขึ้นเมื่อปล่อยมือจากอดีตและอนาคตก็กลับมาอยู่กับปัจจุบันเมื่อเห็นจิตผู้รู้เป็นเพียงสังขารมันไม่เหลืออะไรให้ดูตัวที่พบว่าไม่มีอะไรแล้วก็ยังพูดภาคว่าไม่มีอะไรจิตเข้าใจว่าทุกอย่างล้วนเป็นสังขารจึงไม่มีผู้ปฏิบัติขอหลวงพ่อแนะนำค่ะอย่าให้ปัญญามันล้ำหน้านะไอ้นนก็ไม่มีไอ้นี่ก็ไม่มีมันจะตกไปสู่มิจฉาทิฏฐิอีกตระกูลหนึ่งนะทุกอย่างไม่มีอะไรๆก็ไม่มีพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนว่าอะไรๆก็ไม่มีนะท่านบอกสิ่งทั้งหลายมีเหตุมันก็มีหมดเหตุมันก็ดับบังคับมันไม่ได้ไม่ใช่ทุกอย่างไม่มีอย่าให้ปัญญามันล้ำไปนะรู้สึกเบสิกสำคัญที่สุดนะรู้สึกไปอยู่กับปัจจุบันเป็นขณะไปเรื่อยๆนะแล้วมันจะพัฒนาได้แต่ถ้าปัญญาล้ำไอ้นั่นก็ไม่มีไอ้นี่ก็ไม่มีเหมือนบางคนไปภาวนาไอ้นั่นก็ว่างไอ้นี่ก็ว่างทุกอย่างว่างรวมแล้วไม่ทำอะไรเลยนะรวมแล้วไม่ได้ปฏิบัตินะอย่างนั้นปัญญาล้ำไปไม่ดีนะรู้สึกร่างกายไปไม่ต้องคิดเยอะนะปัญญามันล้ำไปแล้วเบอร์เจ็ดรักษาศีลห้าในรูปแบบเดินจงกรมเจริญสติรู้สึกตัวตลอดวันรู้สึกอากาศกระทบผิวกายมักเผลอคิดนำหายเผลอก็มักเพ่งตัวรู้บางครั้งสงสัยว่ารู้อยู่หรือคิดว่ารู้เห็นตัณหาเป็นตัวผลักดันกำลังสติยังตามไม่ค่อยทันขอคำชี้แนะครับที่ทำมันถูกแล้วนะตามรู้สภาวะบ่อยๆเดี๋ยวสติมันก็จะแข็งแรงว่องไวมากขึ้นนะทนค่อยๆทำไปไม่ผิดหรอกอย่าไปทำจิตให้นิ่งก็แล้วกันอย่าน้อมจิตให้มันนิ่งๆนะปล่อยให้มันทำงานแล้วมีสติตามรู้ตามเห็นไปตามธรรมดานี่ถึงเวลาไหว้พระสวดมนต์ทำความสงบเข้ามาไม่ทิ้งนะสมถะก็ต้องทำเบอร์แปด
เจริญอานาปานสติ ควบคู่ไปกับเดินจงกรมบ้าง ในชีวิตประจำวันใช้กายและจิตเป็นวิหารธรรม พื้นฐานเป็นคนโทสะจริต เห็นบ่อยแม้ขัดใจเล็กน้อย ใจหลงคิดก็รู้ ความอยากมานะรู้ได้เท่าที่สติตามทัน คิดว่ารู้บางสภาวะเป็นอัตโนมัติได้บ้าง บางครั้งไม่เป็นกลาง พอมีสติรู้ทัน จะกลับมารู้ลมหายใจ รู้ร่างกายขยับ มีข้อด้อยตรงไหนที่มองข้ามไปไหมครับ มันยังมีการตรึงจิตให้นิ่งๆอยู่นะ อย่างขณะนี้รู้สึกไหมเราไปคุมไว้ไม่ให้มันกระดุกกระดิกอย่าไปบังคับมันปล่อยให้จิตมันทำงานแล้วเรามีสติตามรู้ตามเห็นไป อันนี้มันยังคุมมากไปนิดนึงนะเบอร์7จิตมันหนีไปเห็นไหมเบอร์7นะเห็นไหมร่างกายขยับรู้สึกนะรู้สึกไปเรื่อยๆเบอร์7มีข้อดีอยู่เยอะนะแต่ว่าต้องใจเย็นๆนิดหนึ่งร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกนะเดี๋ยวอันอื่นมันพัฒนาขึ้นได้เองนะปัญญาเยอะไม่ต้องห่วงเรื่องเดินปัญญานะแต่ถ้าจิตเราไม่สงบไม่ตั้งมั่นพอปัญญามันจะเปลี่ยนเป็นฟุ้งซ่านทันทีเลยฟุ้งในธรรมะนะสิ่งที่เบอร์7ต้องระวังคือเรื่องระวังมันฟุ้งในธรรมะนะระวังตัวเนี้ยเข้าใจใช่ไหมอ่ะวันนี้เท่านี้นะเชิญ